สวัสดีครับกลับมาพบกับโจโกโร่ชาแนลแล้วก็ผมโจ้คนเดิมนะฮะก็ห่างหายไปได้ประมาณเดือนกว่าๆเลยนะฮะจากคลิปล่าสุดที่ลงไปก็ติดอะไรหลายๆอย่างนะฮะก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะมานั่งทำคลิปแล้วก็บวกกับเพิ่งจะจัดองค์ประกอบห้องอัดเสียงลำโพงใหม่ได้ลงตัวแล้วก็คือตอนนี้ห้องอัดเสียงผมก็พูดได้เต็มปากว่าเสร็จสิ้น100%แล้วสำหรับการใช้อัดเสียงลำโพงแล้วก็การนั่งฟังเพลงในห้องนั้นนะฮะก็คือติดเครื่องปรับอากาศเรียบร้อยแล้วก็ทำชั้นวางลำโพงเรียบร้อยเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ก็ลดภาระไปได้อีก1อย่างแต่ก็ยังหาเวลาว่างมาทำคลิปได้ไม่มากนักนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เวลานอนน้อยเหลือเกินก็ต้องขออภัยด้วยที่หายไปนานก็สำหรับคลิปนี้ฮะหลังจากที่หายไปนานก็กลับมาเจอกับเจ้าลำโพงตัวเขาเรียกว่าอะไรลำโพงที่มีลูกเล่นไฟสวยๆตัวล่าสุดจากทาง Edifier ฮะอย่างเจ้า QR30 ตัวนี้ฮะอาจจะพูดได้ว่าเป็นรุ่นน้องของ QR65 ก็ไม่ผิดนักนะฮะอารมณ์เหมือนว่าเป็น QR65 ที่ลดสเปคลงมาไม่ว่าจะเป็นวัสดุไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่ออะไรต่างๆก็คือลดลงมาหมดเลยเหลือแต่เพียงลูกเล่นไฟที่ยังเหมือนกับ QR65 เท่านั้นนะฮะดูในคลิปนี้ฮะผมจะเอามาเปรียบเทียบกับเจ้าลำโพงกึ่งจะเป็นตัวโปรดของผมอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า M60 ตัวนี้นะฮะจากทาง Edifier เหมือนกันเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงคร่าวๆเปรียบเทียบกันดูฮะระหว่างเจ้าลำโพงที่มีความสวยงามทางด้านแสงสีกับลำโพงที่มีรูปทรงสไตล์มินิมอลอย่างเจ้า M60 ตัวนี้เราเปรียบเทียบเสียงกันเบื้องต้นก่อนว่าทั้ง2ตัวนี้ในเรทราคาที่มันใกล้ๆกันเนี่ยมันมีความแตกต่างทางด้านเสียงเนี่ยไปแบบไหนบ้างแล้วก็เพื่อนๆฟังแล้วเนี่ยรู้สึกชอบตัวไหนมากกว่ากันแต่สำหรับผมเนี่ยผมมีในใจแล้วผมชอบตัวไหนมากกว่ากันเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดสเปคแล้วก็รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเจ้าลำโพง QR30 ตัวนี้กันครับBut you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
my downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You won't wait for anyone. You rise and fall just like the morning sun. You won't rest until it's done. Working day and night to see what you become. Believe you got this. It's yours if you want it. Baby, you're a star. Don't forget it. No, no, no. Tell it to stop it. Look what you started. Baby, you're a star. Don't forget it. No, no, no. Oh, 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 oh.
เป็นยังไงบ้างฮะเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของน้ำเสียงกันก่อนนะคือต้องบอกก่อนว่าผมจะแยกเป็น2ส่วนฮะส่วนแรกเลยคือจะพยายามจินตนาการว่าผมเนี่ยไม่เคยจับลำโพงหลักพันมาก่อนคือสมมุติว่าตอนนี้ผมใช้ลำโพงหลักร้อยอยู่สมมติเคยใช้ลำโพงฟักตัวลัง200-300เนี่ยแล้วผมเปลี่ยนจากลำโพง200-300เนี่ยมาเป็น QR65 เสียงที่ได้จากมันเนี่ยโอเคมันประทับใจฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งย่านเบสย่านกลางย่านสูงที่ทำได้ดีกว่าลำโพง200-300เรทราคาหลักร้อยมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงกลางที่มันโอเคมีความชัดเสียงสูงที่ฟังแล้วก็โอเคพอฟังได้ในขณะที่เสียงเบสเนี่ยจะเด่นที่สุดในบรรดาทั้ง3ย่านก็คือเบสเนี่ยมีมวลที่ทำให้รู้สึกได้ในลำโพงตัวขนาดนี้นะฮะแต่ไม่ได้หมายว่าแบบเบสเกินตัวหรือว่าอะไรคือเป็นเบสที่โอเคเลยมันมีให้มาสมขนาดตัวประมาณนั้นนะก็คือโอเคถ้าคุณอัพจากลำโพงหลักร้อยมาแล้วมาเป็นเจ้าตัวเนี้ยถือว่าคุ้มค่าแต่ทีนี้ครับผมจะพูดในกรณีที่2ก็คือเมื่อมันมีตัวเปรียบเทียบอย่าง M60 ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันทำให้ QR30 เนี่ยดูหม่นไปได้ทันทีเลยตอนกรณีนี้เราจะพูดถึงเรื่องเสียงอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงย่านไหนก็แล้วแต่ย่านต่ำย่านกลางย่านสูงเนี่ยส่วนตัวนะฮะผมมองว่า M60 เนี่ยทำได้ดีกว่าทุกย่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงสูงเนี่ยโอเคถ้า QR30 นี่มีตัวเปรียบเทียบนะฮะเสียงสูงมันก็โอเคก็พอฟังได้ไม่น่าเกลียดแต่พอมี M60 เข้ามาเปรียบเทียบเนี่ยมันกลายเป็นว่า M60 เนี่ยในย่านเสียงสูงมันฟังดูมีประกายมีรายละเอียดแล้วก็มีมิติเสียงที่มันกว้างกว่าทีนี้พอลงมาตรงย่านเสียงกลางบ้างโอเค QR30 เนี่ยถ้าไม่มี M60 เปรียบเทียบเนี่ยเสียงกลางมันก็อยู่ในระดับที่โอเคนะฮะฟังเพลงฟังเสียงร้องก็เพราะไม่ได้ถึงกับขี้เหร่ถ้าเกิดว่าคุณอัพจากลำโพงหลักร้อยมาเนี่ยมันคือเสียงกลางที่เพราะเลยแหละแต่ถ้าเกิดว่ามี M60 มาเปรียบเทียบอันเนี้ยกลายเป็นว่าความคมชัดของเสียงกลางของ M60 เนี่ยฟังดูแล้วมันมีความฉ่ำๆมีความละมุนก็เรียกว่าเป็นเสียงกลางที่ให้ความอิ่มเอมให้ความรู้สึกอิ่มเอมมากกว่าเสียงกลางของ QR30 ถ้าเกิดถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผมมองว่า QR30 เนี่ยมันเป็นเสียงกลางที่มันจะฟังดูมันห้วนๆฟังแบบห้วนๆด้านๆไปซะหน่อยนะเมื่อเทียบกับ M60 แล้วพอลงมาย่านต่ำบ้างโอเคแหละย่านเบสย่านต่ำเนี่ยของ QR30 เนี่ยเป็นมวลเบสที่ใหญ่กว่า M60 สัมผัสได้เลยเป็นมวลที่ใหญ่กว่าสัมผัสความต่ำความเบสเนี่ยไม่ใช่ความต่ำดิสัมผัสเรื่องความรู้สึกของแรงปะทะแรงกระแทกเนี่ยโอเคได้ดีกว่า M60 แต่เสียงเบสของ QR30 เนี่ยมันฟังแล้วมันไม่มีทิศทางครับมันเป็นเสียงเบสที่มันออกไปกึ่งจะว่าเบสบวมก็ไม่เชิงก็ไม่ถึงกับเบสบวมทีเดียวมันเป็นเสียงเบสที่มันฟังแล้วมันไม่มีเมโลดี้มันฟังแล้วผมอธิบายไม่ถูกมันเป็นเสียงเบสที่โอเคเสียงเบสแบบนี้มันเหมาะกับการที่อาจจะไปทางเล่นเกมหรือว่าดูหนังแต่มันเป็นพอฟังเพลงมันเป็นเบสที่มันฟังแล้วมันรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกมันไม่มีเมโลดี้อะในขณะที่ M60 เนี่ยเบสมันไม่ได้ลูกใหญ่อะไรก็จริงแต่ว่าเวลาเปิดเพลงแล้วมันสัมผัสได้ถึงมวลเบสที่มันฟังแล้วมันเพราะกว่าฟังแล้วมันอธิบายไม่ถูกคือมันโอเคมันน่าฟังเป็นเบสที่น่าฟังกว่า QR30 นะในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะก็สรุปก็คือ M60 เนี่ยถ้าตีเป็นเรื่องเสียงเนี่ยนะผมชอบมากกว่า QR30 ถ้าเปรียบเทียบกันนะแต่อย่างที่บอกถ้าเกิดว่า M60 ออกไปโอเค QR30 เนี่ยถือว่าเสียงโอเคเบสเด่นกลางกับแหลมอยู่ในระดับเดียวกันก็ประมาณนี้ฮะในเรื่องของความรู้สึกของเสียงที่ได้รับโดยรวมทีนี้ฮะเราพูดถึงเรื่องสเปคกันบ้าง
เริ่มจากที่ดอกลำโพงก่อนเลยนะฮะตัว QR30 เนี่ยดอกลำโพงจะใช้เป็นโดมผ้าไหมเหมือนกับ M60 เลยแต่ว่าดอกลำโพงตัวดอกแหลมของดอกทวิตเตอร์เนี่ยเป็นโดมผ้าไหมแต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่า M60 ก็คือเจ้า QR30 เนี่ยมีดอกทวิตเตอร์เนี่ยขนาด 0.75 นิ้วนะฮะในขณะที่ M60 เนี่ยดอกทวิตเตอร์เขาเป็นผ้าไหมเหมือนกันเป็นโดมผ้าไหมเหมือนกันแต่ว่ามีขนาด1นิ้วแล้วก็ลงมาที่ดอกมิดเบสนะก็คือให้เสียงย่านกลางต่ำเจ้า QR30 เนี่ยมีขนาดดอกมิดเบสก็คือ 2.75 นิ้วก็คือดอกมิดเบสของเขาเนี่ยเท่ากับรุ่นพี่เขาเลย QR65 เลยมีขนาดดอกเท่ากันเลยในขณะที่ M60 เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่านิดนึงก็คือ3นิ้วนะฮะในส่วนของตู้ลำโพงฮะM60 เนี่ยเขาจะเป็นตู้ไม้อัดไม้ MDF เนี่ยฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย QR30 ตัวนี้จะใช้มาเป็นตู้พลาสติกเนื้อพลาสติกเขาเนี่ยจะให้อารมณ์เดียวกับ Edifier G2000 ให้เนื้อสัมผัสเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นพลาสติกประมาณนั้นเลยนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ถึงกับพลาสติกขี้เหร่นะเป็นพลาสติกที่หนาอยู่ในเรื่องของการตอบสนองย่านความถี่ของเขานะเจ้า QR30 เนี่ยย่านต่ำเนี่ยลงไปได้ที่65 เฮิรตซ์ในขณะที่ย่านสูงที่เขาสามารถตอบสนองได้มากที่สุดก็คือ20 กิโลเฮิรตซ์ในขณะที่ M60 เนี่ยย่านต่ำก็ทำได้ลึกกว่านิดนึงก็คือลงไปได้ที่58 เฮิรตซ์ในขณะที่ย่านสูงเนี่ยเขาทำได้มากกว่า QR30 เนี่ยเท่าตัวเลยก็คือเขาขึ้นไปตอบสนองได้ถึง40 กิโลเฮิรตซ์นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าอ้างอิงตามวิชาการตามหลักวิชาการของการได้ยินของหูมนุษย์นะฮะจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าหูมนุษย์เราเนี่ยสามารถตอบสนองกับย่านความถี่เนี่ยต่ำสุดคือ20 เฮิรตซ์แล้วก็สูงสุดเลยที่หูมนุษย์เราจะได้ยินก็คือ20 กิโลเฮิรตซ์แต่ถามว่าทำไมพวกลำโพงเดี๋ยวนี้ลำโพงเขาอัดสเปคมาถึง40 กิโลเฮิรตซ์ทั้งที่หูของเราเนี่ยหูของมนุษย์เรามันไม่สามารถได้ยินได้หรอก40 กิโลเฮิรตซ์แต่ผมไปอ่านเจอสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเป็นบทความหรือว่าเป็นสักคลิปนึงประมาณคลิป2 คลิปที่เขาอธิบายถึงว่าถึงแม้ว่าไอ้40 กิโลเฮิรตซ์เนี่ยที่ลำโพงมาสามารถตอบสนองได้เนี่ยหูของเราจะไม่ได้ยินก็ตามแต่เราสามารถมันมาช่วยในเรื่องของการที่เราเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากจุดที่บางทีเนี่ยเราไม่ได้ยินจากลำโพงตัวอื่นเนี่ยแต่กับลำโพงที่มันตอบสนองในย่านความถี่ได้สูงถึง40 กิโลเฮิรตซ์อะไรประมาณนี้ฮะมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทำให้เราได้ยินตรงนั้นจากที่ไม่เคยได้ยินในลำโพงที่มันตอบสนองย่านความถี่ได้20 กิโลเฮิรตซ์อะไรประมาณนี้ฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันระหว่าง M60 กับ QR30 เนี่ยแน่นอนนะมันจริงอย่างที่คำกล่าวนะเขาบอกว่ามันลงรายละเอียดลงดีเทลช่วยในเรื่องของรายละเอียดให้เราได้ยินได้มากขึ้นในตัว M60 เนี่ยทำรายละเอียดเนี่ยของเสียงเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้ดีกว่า QR30 ตัวนี้ฮะซึ่งก็เรื่องของการตอบสนองย่านความถี่ก็ประมาณนี้ทีนี้มาดูเรื่องของสเปคการเชื่อมต่อกันบ้างครับเดี๋ยวผมให้ดูที่ด้านหลังเลยฮะเรามาดูที่ด้านหลังกันเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยแทบจะเหมือนแฝดกันเลยนะแผ่นด้านหลังเนี่ยนะเหมือนกันแบบออกมาจากปั๊มเดียวกันต่างกันแค่QR30 เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านิดนึงลักษณะรูเบสเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะฮะแต่ QR30 เนี่ยอาจจะเล็กกว่านิดนึงในเรื่องของรูเบสรีเฟล็กตรงนี้นะไอ้ที่ระบายลมเบสตรงนี้นะเริ่มจาก QR30 ก่อนแล้วกันนะ QR30 จะให้ช่องเชื่อมต่อสัญญาณเสียงเนี่ยมา2ช่องนะมา2แบบก็คือ1ก็คือ AUX in แล้วก็ตรงนี้จะเป็น USB Type A นะสำหรับช่องสัญญาณดิจิตอลซึ่งช่องสัญญาณดิจิตอลของ QR30 ตัวเนี้ยผมเสียบกับคอมแล้วเนี่ยไม่ได้รองรับการปรับคุณภาพเสียงไม่ว่าจะเป็น16 บิตหรือว่า24 บิตอะไรก็แล้วแต่นะช่องสัญญาณดิจิตอลตรงนี้เนี่ย
พอไปเลือกใน Windows เนี่ยมันขึ้นเป็นแถบทึบๆคือไม่รองรับเลยนะ ไม่แน่ใจว่าค่า default ของมันเนี่ยเป็นที่เท่าไหร่ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูเชื่อมต่อลำโพงนะฮะจากซ้ายไปขวาตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงในส่วนของ M60 นะฮะก็จะให้มาเหมือนกันนะฮะช่องเชื่อมต่อสัญญาณเสียงแต่ว่าตรง USB ของเขาเนี่ยจะใช้เป็น Type C ขณะที่ QR30 เนี่ยจะใช้เป็น Type A แล้วก็มีช่อง AUX in ขนาด 3.5 มาให้เหมือนกันตรงนี้ก็เป็นรูเชื่อมต่อลำโพงซ้ายไปขวาแล้วก็เป็นสายไฟเดฟแบบถอดได้ทั้ง2ตัวนะฮะทีนี้เรามาดูปุ่มของ QR30 กันบ้างนะด้านข้างเขาจะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะฮะอันบนก่อนเลยนะตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดลำโพงแล้วก็เป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดตรงนี้มาถึงโหมดการรับสัญญาณเสียงนะฮะกด1ครั้งก็จะเปลี่ยนสีตอนแรกเป็นสีแดงเป็นโหมด USB ก่อนแล้วตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วก็เป็นโหมด AUX กดอีกครั้งนึงก็จะเป็นไฟสีฟ้ากระพริบแบบนี้นะครับหมายความว่ากำลังเข้าสู่โหมดบลูทูธแล้วก็ pairing อยู่นะครับกดค้างจะเป็นการปิดลำโพงกดค้างอีกทีนึง 1.5 วิก็จะเป็นการเปิดลำโพงต่อมาเป็นปุ่มที่2นี่ก็คือปุ่มปรับวอลลุ่มนะถ้าเกิดว่าเราปรับวอลลุ่มสุดเนี่ยเขาจะมีเสียงเตือนประมาณนี้นะครับแล้วก็ปุ่มนี้ในปุ่มเดียวกันนะถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดบลูทูธแล้วเราฟังเพลงอยู่เนี่ยกดลงไปเนี่ยก็จะเป็นการเล่นเพลงแล้วก็จะเป็นการกดอีกครั้งนึงก็จะเป็นการหยุดเพลงนะครับต่อมาปุ่มที่3ก็คือปุ่มตรงนี้นะเป็น Light Effect เป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนสถานะไฟเปลี่ยนโหมดไฟนะเดี๋ยวเราให้ดูด้านหน้านะตรงนี้ก็คือถ้าเกิดผมกดลงไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนโหมดไฟนะครับประมาณนี้ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราบิดมันก็จะเป็นการเพิ่มระดับความสว่างของไฟนะฮะก็ถ้าเกิดหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นการปิดไฟแต่ถ้าเกิดถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มแสงสว่างของไฟนะฮะก็ประมาณนี้ในฝั่งของ M60 เขาจะมีปุ่มเป็นแบบทัชสกรีนด้านบนนะก็จะมีแค่เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนโหมดนะก็จะมี3โหมดเหมือนกันทีนี้เราพูดถึงโหมดบลูทูธของเขาบ้างในส่วนของฟังก์ชันบลูทูธที่เขาให้มานะสำหรับ M60 เนี่ยจะให้บลูทูธมาเป็นเวอร์ชัน 5.3 แล้วก็ QR30 เนี่ยให้เป็นบลูทูธเวอร์ชันที่ใหม่กว่าเวอร์ชันหนึ่งก็คือเวอร์ชัน 5.4 นะฮะในขณะที่โคเด็กที่มีมาให้นะ M60 เนี่ยจะให้เป็นพื้นฐานก็คือ SBC แล้วก็สูงสุดเลยก็คือ LDAC นะฮะในขณะที่ QR30 เนี่ยจะให้มาเป็นโคเด็กพื้นฐานอย่างเดียวคือ SBC กำลังขับทั้ง2ตัวเนี่ยต่างกันครึ่งต่อครึ่งนะจริงๆต้องบอกว่าM60 เนี่ยมากกว่าครึ่งอีกนะฮะก็คือ M60 เนี่ยกำลังขับสูงสุดของเขาเนี่ย2ข้างเลยก็คือ66วัตต์ข้างละ33วัตต์นะฮะในขณะที่ QR30 เนี่ยกำลังขับเขาแค่30วัตต์ข้างละ15วัตต์นะครับต้องแจ้งก่อนว่าระดับเสียงที่ผมเปิดเทสช่วงเทสเสียงไปนะฮะ QR30 เนี่ยผมใช้การเชื่อมต่อแบบ USB นะฮะในขณะเดียวกัน M60 ก็ใช้การเชื่อมต่อแบบ USB เหมือนกันซึ่งเปิดระดับเสียงสูงสุดเนี่ยในคลิปเนี่ยคือเสียงสูงสุดของ QR30 นะครับคือเปิดเนี่ยเพื่อที่จะให้เสียงเนี่ยอยู่ในระดับเสียงเดียวกันกับ M60 ในขณะที่ M60 เนี่ยเปิดอยู่ที่ประมาณ 5-60% เท่านั้นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องความดังเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันมากแล้วก็ทั้ง2ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อแอป Edifier Connect ทั้งคู่นะครับแต่ QR30 เนี่ยจะพิเศษกว่า M60 นิดนึงก็คือ M60 เนี่ยเชื่อมต่อแอปได้อย่างเดียวแอปโทรศัพท์ได้อย่างเดียวแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย QR30 เนี่ยเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อแอป Edifier Connect ในโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วก็สามารถเชื่อมต่อถ้าเกิดว่าเสียบ
เข้าคอมพิวเตอร์ผ่านการเชื่อมต่อ USB เนี่ยครับสามารถใช้โปรแกรม Edifier Tempo Hub ได้นะในคอมก็การใช้งานก็ได้เหมือนกับ Edifier Connect ปรับแต่งได้เหมือนกันทั้งหมดนะทั้งการปรับแต่งโหมดเสียงแล้วก็การเปลี่ยนลูกเล่นไฟนะฮะแล้วก็เสริมนิดนึงนะฮะในตรงปุ่มที่ปรับลูกเล่นไฟตรงนี้นะฮะเขาสามารถที่จะเซตค่าในแอป Edifier Connect หรือว่าโปรแกรม Edifier Tempo Hub ได้ให้ตรงปุ่มเนี้ยมันเป็นโหมดไฟอะไรบ้างซึ่งตรงปุ่มนี้ฮะจะรองรับโหมดไฟทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่2โหมดถึง6โหมดเราสามารถไปเซตในโปรแกรมได้เลยนะฮะก็คือเรากดไปเนี่ยสมมติว่าเริ่มจากเป็นโหมดไฟนิ่งๆอย่างนี้นะครับกดไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนได้6โหมดแล้วมันก็จะวนกลับมาโหมดแรกที่เราเซตไว้นะฮะหรือว่าเราจะไม่เอาทั้ง6โหมดก็ได้นะฮะเราสามารถเลือกได้ต่ำสุดเนี่ยให้ปุ่มตรงเนี้ยกดเลือกได้แค่2โหมดก็ได้นะตั้งแต่2ถึง6เลยก็ได้นะครับทีนี้ฮะผมพูดถึงจุดที่น่าสังเกตบ้างแล้วของ QR30 นะส่วน M60 เนี่ยผมไม่ได้ติดอะไรนะครับแต่ใน QR30 เนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่ผมเห็นแล้วมันแบ่งๆสำหรับผมก็คือสายเชื่อมต่อลำโพงจากซ้ายไปขวาผมค่อนข้างที่จะรู้สึกตังหงิดมากสำหรับเจ้า QR30 ก็คือก็ทำเป็นสายลำโพงแบบที่มันฝังอยู่ในตัวลำโพงข้างซ้ายมาแต่ให้เป็นหัวแบบ5พินมานะฮะคือลำโพงที่ฝังสายแบบเนี้ยล่าสุดที่ผมเห็นก็คือ R1080BT แต่ R1080BT เนี่ยโอเคเขาฝังสายนะมากับลำโพงตู้ซ้ายก็จริงแต่ของเขาเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าเขาทำสายไฟเลี้ยงเนี่ยติดกับลำโพงข้างขวามาด้วยครับซึ่งโอเคมัน make sense เพราะมันเป็นแต่ทีนี้เป็นลำโพงที่เป็นเจนเก่าแล้วก็เลยมีการทำแบบนั้นนะแต่ในขณะเดียวกัน QR30 เนี่ยมันเป็นลำโพงเจนใหม่แล้วสายไฟเลี้ยงเนี่ยข้างขวาเนี่ยเขาทำมาแบบถอดได้แล้วคือคุณทำมาแบบมันถอดได้แล้วมันลองบอกถึงความสะดวกสบายเป็นสัญลักษณ์ของเจนใหม่ๆแล้วนะฮะแต่ในขณะเดียวกันคุณกลับย้อนยุคกลับไปใช้การฝังสายลำโพงเชื่อมจากซ้ายมาขวาเนี่ยเป็นแบบยุคเก่าอีกมันก็เลยทำให้ผมแบบรู้สึกตังหงิดเล็กๆคือถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้คุณทำสายไฟเลี้ยงข้างขวาเนี่ยเป็นแบบฝังมาในลำโพงให้มันเหมือนกับ R1080BT มันจะดูแบบไม่สะกิดจะดีกว่านะฮะมันจะดูแบบโอเคมันสมเหตุสมผลซะมากกว่าซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามันตังหงิดใจสำหรับผมนะฮะโอเคทีนี้เราพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าในการที่จะต้องจ่ายเม็ดเงินกับลำโพง2ตัวนี้กันมากครับถ้าเพื่อนๆกำลังลังเลอยู่แล้วว่าจะเอา M60 หรือว่า QR30D เนี่ยผมให้โจทย์อย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ลำโพงหลักร้อยอยู่หรือว่าคุณกำลังหาลำโพงคอมตัวแรกในงบประมาณที่คุณมี 2-3,000 และคุณอยากได้ลำโพงที่มันมีความสวยงามมีลูกเล่นไฟที่จะเอาไปแต่งโต๊ะคอมด้วยเนี่ย QR30 ตอบโจทย์คุณฮะเสียงมันถ้าโอเคแหละถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยฟัง M60 มาก่อนหรือว่าไม่เคยฟังลำโพงที่มันเป็นเสียงรูปแบบอื่นมาก่อนเนี่ยคือฟังในแบบลำโพง2,100มาเนี่ย QR30 เนี่ยให้เสียงที่ดีสำหรับคุณได้แน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการลำโพงที่สไตล์มินิมอลไม่ชอบไฟแสงสีอะไรดูเรียบตัวเล็กๆแล้วก็ให้เสียงที่รายละเอียดดีเน้นไปทางการฟังเพลงเป็นหลักนะฮะ M60 เนี่ยตอบโจทย์คุณเลยราคา QR30 ตอนนี้นะฮะที่สามารถทำได้ต่ำสุดโดยที่ไม่ใช้คอยเป็นส่วนลดร่วมนะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 2,800 ประมาณนี้นะตัวนี้ผมได้มาต้องบอกว่าผมเนี่ยซื้อมา
3,000 ได้มาในราคา 3,000 ไม่ถึง 3,100 นะจริงๆก่อนหน้านี้ผมเก็บโค้ดได้ในราคาประมาณ 2,700 แต่ผมยังไม่ได้สั่งซื้อตอนนั้นนะเพิ่งมาสั่งซื้อตอนที่กดราคาประมาณ 3,000 เศษก็เลยเอามาผมไม่ได้ซื้อมาในราคาถูกนะในขณะที่ M60 เนี่ยราคาต่ำๆที่เขาสามารถทำได้ตอนนี้ใช้โค้ดลดร่วมด้วยนะฮะไม่รวมการใช้คอยน่าจะอยู่ที่ประมาณ2,800 2,900 ประมาณนี้นะฮะรอโค้ดเทศกาลแล้วก็โค้ดร้านค้านะฮะซึ่งราคาเขาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยถ้าเกิดว่าคุณต้องการเสพเสียงรายละเอียดดี M60 นะตอบโจทย์คุณและอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณชอบแสงสีอยากได้ไฟสวยๆแบบ QR 65แต่งบประมาณไม่ถึง QR 30ตอบโจทย์คุณได้อะผมลืมอีกจุดหนึ่งสำคัญไปเลย M60 เนี่ยเขาได้รับโลโก้การันตีมาตรฐานเสียง High Resolution มาให้ด้วยนะฮะเกิดว่าใครมีไฟล์เพลงฟังแบบออฟไลน์หรือว่าใช้Tidal ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธใช้ LDAC หรือว่าเชื่อมต่อคอมก็ไปปรับในคอมได้ที่สูงสุด24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์นะฮะตรงนี้เขาตอบสนองเขารองรับตรงนั้นด้วยในขณะที่ QR 30จะไม่ได้รองรับตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังเพลงทั่วไป Spotify YouTube Premium ไม่ได้ใช้ Tidal นะฮะคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องฟังก์ชัน High Resolution ตรงนี้เลยเพราะว่ามันไปไม่ถึงตรงนั้นอยู่แล้วนะคุณใช้แค่เสียงปกติเนี่ยพวก YouTube พวก Spotify มันก็ให้คุณได้แค่นั้นอยู่แล้วก็ประมาณนี้นะกันนะสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบ QR30 และ M60 ในวันนี้เดี๋ยวมีที่ผมค้างไว้อีกก็คือ FiiO SA1 นะเป็นลำโพงที่ผมpre-order รอมานานมากเป็นเดือนกว่าๆเลยเกือบ2เดือนนะจริงๆเนี่ยมันได้มานะมันเป็นลำโพงเนี่ยมีเรื่องเล่าในคลิปหน้าแน่นอนเป็นลำโพงที่มีปัญหากับผมอย่างเงี้ยผมชอบมีปัญหากับแบรนด์ FiiO มาผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไหมตัว SP3 ที่ผมซื้อมาก็มีปัญหาเรื่องสัญญาณกาวลูปนะในตัว SA1 เนี่ยมันก็มีปัญหาที่ผมให้ส่งเคมอีกแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีสตอรี่เล่าให้ฟังเยอะเหมือนกันเลยกับประสบการณ์เคมครั้งนี้เดี๋ยวเอาไว้เล่าทีเดียวในคลิปตอนนี้ยังไม่ได้ FiiO มาตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะฮะคือหมายถึงว่ายังไม่ได้รับจากการเคมกลับมานะฮะแต่ต้องบอกด้วยว่าเป็นการเคม2รอบนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเคมอะไรบ้างเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ยผมจะมาเทียบกับ M60 ก่อนตัวแรกแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเทียบกับตัวอื่นในขณะที่ QR30 เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีเป็นคลิปย่อยนะครับเทียบกับ MR4 MR3 แล้วก็อีกหลายตัวที่ผมมีอยู่ในสต็อกตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ผมมีลำโพงอยู่ในสต็อกเนี่ยประมาณ8รุ่นนะเดี๋ยวก็จะเอามาจับเทียบกันผมจะเริ่มสะสมลำโพงนะปกติเนี่ยสไตล์ของผมก็คือจะเป็นการซื้อลำโพงมาแล้วก็หมุนเวียนซื้อมาขายไปเพื่อใช้เป็นทุนต่อทุนในการซื้อลำโพงตัวใหม่มารีวิวให้ชมกันนะแต่ว่าณตอนนี้ผมตัดสินใจที่จะเก็บลำโพงไว้แล้วก็มีเป้าหมายว่าจะทำห้องที่ผมใช้อัดเสียงลำโพงเนี่ยเป็นห้องฟังเพลงด้วยเป็นห้องสำหรับฟังเทสเสียงลำโพงด้วยเพื่อไว้เป็นสาธารณประโยชน์กับใครก็ตามที่อยากจะฟังลำโพงรุ่นนี้ตัวจริงแต่ว่าไม่สามารถที่จะไปหาร้านที่ไหนฟังได้นะก็มาฟังที่ผมได้เอาไว้เมื่อผมพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยพร้อมที่จะเปิดรับเพื่อนๆเข้ามาทดลองฟังได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงนะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่สละเวลามาดูนะขอบคุณครับ